สดุกันนะคะ ก็จะเป็นนี่เลยนะคะเป็นพัสดุจากชาแนลนี้นะคะเขียนว่า FC แล้วก็เป็นชื่อผู้รับผู้ส่งแล้วก็เลิฟ FC แล้วก็มีสติกเกอร์ตรงนี้ด้วยนะคะเป็นรูปหมีเนาะนะคะของเดี๋ยวเรามาอ่านโน้ตกันก่อนเลยนะคะนี่นะสวัสดีจ้าเราให้สกูชี่เป็นของ FC อินไปก่อนนะขอให้ชอบนะชอบมากๆเลยนะคะให้สกูชี่มา2 อันนะน่ารักมากๆเลยนะคะให้กระดาษโน้ตมา3 แผ่นนะคะเดี๋ยวเราจะให้ชื่อ Channel ไว้ตรงนี้เลยนะคะค่ะก็จะเป็นตัวสกูชี่ทั้ง2 ชิ้นเลยนะคะอันนี้เป็นบันหน้าแบบตกใจอะไรประมาณนั้นโอ้โหอะไรประมาณนั้นนะคะแล้วอันนี้ก็จะเป็นเหมือนหน้าเต้าหู้นะสโลนะคะแล้วก็จะเป็นอันนี้เป็นบันสีชมพูนะคะน่ารักมากๆเลยนะคะแล้วก็นุ่มสโลด้วยนะก็ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะบ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์และกดซับสไครต์ให้เราด้วยนะคะ